ชาเคนตอนหมู่นี้พยายามที่จะทำอะไรอยู่ใช่ไหมซากุระรันแล้วก็มินสนิทสนมกันมากมันเล่นด้วยกันอยู่เสมอท่าทางของชายอยากจะเป็นพวกเดียวกับโอชาเนโกะนะดูสิชายน่ะพยายามทำตัวเป็นพวกเดียวกับโอชาเนโกะไปซะแล้วหรือว่าชายน่ะตั้งใจจะเป็นโอชาเนโกะไปจริงๆล่ะเนี่ยนั่นน่ะมันไม่เกินไปหน่อยเหรอตายแล้วใช่แล้วล่ะใช่แล้วชายน่ะเป็นแบบนี้ก็น่ารักดีอยู่แล้วนะไม่ต้องพยายามทำตัวเลียนแบบใครคนอื่นเขาหรอกเป็นแบบที่ตัวเองเป็นน่ะดีที่สุดแล้ว